1.1 ความเงียบทำสมาธิอย่างต่อเนื่องนั่งอยู่คนเดียวปิดเครื่องมือการสื่อสารมองทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นจริงปิดความคิดปิดคำพูดในใจของตัวเองไม่ตีความไม่ใส่อารมณ์ทำให้ได้วันละ 1-2 ชั่วโมงการทำสมาธินะคะมีอยู่2รูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการนั่งหลับตาอยู่เฉยๆหรือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติเช่นโยคะเป็นการกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีที่สุดได้ประโยชน์มากนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ2 ครั้งครั้งละ30 นาทีฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ